우리 같이 합독하신 말씀으로 장막의 집에서 영원한 집으로라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 하겠습니다. 우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들도 함께 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 바랍니다. 하나님은 당신에게 말씀을 주십니다. 이 말씀이 여러분들에게 주시는 상이고 은혜고 선물입니다. 이것이 믿음이 될 때 여러분들에게 능력으로 나타날 줄 믿습니다. 오늘 제목이요 장막집에서 영원한 집으로입니다. 다시 말해서 장막집은요 우리의 일시적인 육체, 이 땅에서 한계가 있는 우리의 육체를 의미하는 겁니다. 영원한 집은 당연히 우리가 소원하는 천국이죠. 우리의 소망이 여기에 있는 겁니다. 그래서 저와 여러분들이요 먼저 생각할 것이 무엇이냐면요. 여러분들 생각에 무엇이 더 중요한 것인가를 질문해 봐야 됩니다. 우리가 살면서요 살고 있는 동안 모든 것이 중요할 수 있지요. 근데 더 중요한 것이 뭐냐 이거죠. 세상적인 거냐 하늘의 것 영원한 거냐. 세상 것도 중요합니다. 그러나 그 세상 것보다 더 중요한 것이 하늘의 것이라는 거예요. 마태복음 16장 16절에 보면 오늘도 우리가 고백한 내용입니다. 그 예수님이 물어보신 것에 대한 고백이죠. 내가 누구냐고 했을 때 그 질문의 뜻이 뭐지요? 로마 황제와 나를 비교하려는 겁니다. 로마 황제도 하나님이 세운 사람이에요. 세상에 권세 있는 자, 세상의 왕도요 하나님이 세운 겁니다. 그렇기 때문에 중요해요. 근데 그 로마 황제도 중요한데 그 로마 황제와 비교한 내가 누구냐는 거예요, 예수님이. 그 예수님이 그리스도이기 때문에 로마 황제보다 더 중요하다는 거예요. 그걸 베드로가 고백을 한 겁니다. 여러분, 사람의 입을 통해서요 그리스도로 오신 그 예수님이 고백이 되어졌어요. 얼마나 역사적인 사실입니까? 그래서 이 베드로의 고백은 영원히 남는 거예요. 많은 고백이 있는데 이 중요한 고백을 베드로가 한 거예요. 로마 황제보다 더 소중한 것이 그리스도다. 여러분, 그래서 우리는요 살면서 이런 고백이 되어져야 돼요. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다가 베드로의 고백이 아니라 매일 하는 고백이 아니라 실제 나의 고백이 되어져야 되는 거예요. 그게 우리가 사는 유일한 길입니다.
한 번 하고 끝나는 고백이 아니라 매일 해야 되는 고백이에요. ไม่ใช่คำสารภาพที่เราสารภาพแค่ครั้งเดียวแล้วจบไปแต่มันต้องเป็นคำสารภาพทุกวันของเรา 그 증거가 뭐냐? แล้วหลักฐานพยานคืออะไร 베드로가 이 고백을 했을 때요. ตอนที่เปโตรสารภาพคำนี้ออกมา 예수님이 너무 기쁘셔서 พระเยซูคริสต์ยังมีความสุขมาก 바요나 시몬아 네가 복이 있도다. ถึงขั้นที่บอกว่าซีโมนบุตรโยนาเอ๋ยท่านก็เป็นสุข 이를 알게 하는 이는 네 혈육이 아니라 하늘에 계신 우리 아버지시니라. เพราะมนุษย์ไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้แก่ท่านแต่พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ทรงเปิดเผยให้ทราบ 내가 이 반석 위에 내 교회를 세우고 และเราเนี่ยจะก่อตั้งคริสตจักรของเราไว้บนศิลานี้ 음부의 건세가 이기지 못할 것이며 พลังแห่งความตายจะมีชัยกับคริสตจักรไม่ได้ 천국 열쇠를 내가 내게 แต่ 주노라. เราจะมอบกุญแจแห่งสวรรค์ให้แก่เจ้า 부족함이 없는 완벽한 축복을 주셨어요. พระองค์ได้ประทานพระพรที่ไม่มีข้อขัดสนเลยให้กับพระพรที่สมบูรณ์แบบ 근데 그 다음 것이 더 중요해요. แต่ว่าหลังจากเนื้อหาตอนนี้ก็สำคัญมากเช่นกัน 예수님이 그러고 나셔서 제자들에게 하신 말씀이 뭐냐? พอพระเยซูคริสต์เนี่ยได้ฟังแบบนี้แล้วพระองค์ได้ตรัสกับสาวกต่อไปว่าอะไรอีก 내가 이제 장로들과 서기관과 제사장들에게 고난을 받을 것이다. ว่าเราจะต้องทนทุกข์ทรมานหลายอย่างเลยจากพวกผู้ใหญ่พวกเนี่ยหัวหน้าพวกปุโรหิตและพวกธรรมจารย์ 그 전에는요, 이 말씀을 하셔도 이해를 못해요. ก่อนหน้านั้นพระเยซูคริสต์เคยตรัสพระชนะนี้ไปแล้วแต่พวกเขาฟังไม่เข้าใจ 근데 베드로가 그리스도를 고백했어요. แต่ตอนเนี้ยก็คือเป็นตอนที่เปโตรสารภาพว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ 근데 그 그리스도는 이 땅에 오신 이유가 뭡니까? แล้วเหตุผลที่แท้จริงที่พระเยซูคริสต์ผู้ได้เสด็จมาในโลกคือ 십자가에서 고난 받으시려고 오신 เส 거예요. ด็จมาเพื่อรับความทุกข์ทรมานบนไม้กางเขน 그래서 그걸 제자들한테 얘기한 เขา 거예요. ก็เลยพูดเรื่องราวเหล่านี้ให้กับสาวก 내가 고난을 받을 것이다. ว่าเราเนี่ยมาเพื่อจะทนทุกข์ทรมาน 그러나 내가 3일 만에 다시 살아날 것이다. แต่ว่าในวันที่สามเราจะเป็นขึ้นมาใหม่ 그랬는데요. พระองค์บอกไปแบบนี้ 중요한 건 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไร 베드로가 그 말을 집중해서 듣지를 못했어요. เปโตรไม่ได้จดจ่อกับการฟังคำนี้อย่างชัดเจน 베드로가 집중해서 들었다면 ถ้าเปโตรเนี่ยฟังอย่างจดจ่อชัดเจนแล้ว 더 깊이 은혜를 받았다면 แล้วถ้าเขาได้รับพระคุณที่แบบว่าลึกซึ้งแล้ว 그런 말이 안 나오겠죠. เขาคงจะไม่ได้พูดคำอันนี้ต่อมา 근데 베드로가 집중해서 듣지 못했다는 증거, แต่หลักฐานที่ยืนยันว่าเปโตรเนี่ยไม่ได้ฟังอย่างชัดเจน 그 말씀을 하신 예수님께요 대들었어요. ก็คือการที่เขานะคะบอกว่าเหมือนต่อต้านหรือในตรงนี้บอกว่าดึงพระองค์นะคะดึงพระเยซูคริสต์ที่พูดแบบนั้น 원어에 보면 야단을 쳤다 그랬습니다. ถ้าสมมติว่าเราดูจากศัพท์ดั้งเดิมนะคะได้บอกว่าต่อว่าหรือ 감히 하나님이신 예수님을 야단을 친 ก็ 거예요. คือเป็นการต่อว่าพระเยซูนะคะบังอาจมากเลยที่ว่าพระเยซูผู้เป็นถึงพระเจ้า 그럴 수 없다는 거죠. แน่นอนมันเป็นแบบนั้นไม่ได้ 죽을 수 없다는 거죠. กำลังบอกพระเยซูว่าพวกจะตายไม่ได้เลยค่ะ 아, 예수님은 이 땅에 죽으러 오셨는데 ทั้งที่พระเยซูคริสต์เองเสด็จมาในโลกเพื่อจะตาย 그리스도의 일을 하셔야 되는데 พระองค์จะต้องทำงานของพระคริสต์ 베드로가요. แต่เป็นตัว 방금까지 고백해놓고 ก่อนหน้านี้สารภาพอย่างยิ่งใหญ่ 그러면 안 된다는 거예요. แต่ก็มาบอกพระเยซูคริสต์ว่าไม่ได้พวกจะตายไม่ได้ 그러니까 예수님이 뭐라 พ 그러십니까? ระเยซูคริสต์ก็เลยบอกว่า 사단아 내 뒤로 물러나라. บอกว่าจงไปให้พ้นไอ้เจ้าซาตาน 금세 또 사단에게 속은 ก็ 겁니다. คือแค่แป๊บเดียวเองก็ถูกซาตานหลอกแล้ว 네가 하나님의 일을 알지 못하고 사람의 일을 안 따라가는 거라는 거예요. ก็บอกว่าเนี่ยเจ้าไม่รู้จักการงานของพระเจ้าแล้วก็มากีดขวางการงานของพระเจ้า 베드로의 그 고백이요 또 잠시 자기의 동기가 들어가니까 เพราะในคำสารภาพนั้นของเขาแค่แป๊บเดียวเองความที่เป็นแรงจูงใจเขาก็เข้ากลับเข้ามาในเขา 또 속은 겁니다. พอแรงจูงใจมันเข้ามาก็ถูกหลอกอีกรอบ 그래서 예수님이 24절에 하시는 말씀이 뭐냐? เพราะแบบนี้ค่ะในข้อที่ 24 นะคะพระเยซูคริสต์ตรัสว่าอะไร 나를 따르는 자는 บอกว่าใครที่ต้องการจะตามเรามา 자기를 부인하라 ให้คน 이거예요. นั้นปฏิเสธตัวเอง 자기를 부인한다는 게 뭡니까? การปฏิเสธตัวเองหมายความว่าอย่างไร 예수 죽음이 내 죽음이 되고 예수 부활이 내 부활이 되는 หมาย 거예요. ถึงการที่เราให้ความตายของพระคริสต์กลายเป็นความตายของเราและให้การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระคริสต์กลายเป็นการเป็นขึ้นมาจากความตายของเราเช่นกัน 그래서 우리가 세상적인 것보다는 영원한 거를 더 중요하게 여기는 게 감사한 แล้ 거예요. วเราต้องขอบคุณพระเจ้าค่ะที่เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นของสวรรค์เนี่ยมากกว่าสิ่งที่เป็นของโลก 그걸 고백하는 게 더 중요한 거예요. การที่เราสารภาพออกมานี่เป็นสิ่งที่สำคัญ 그 고백보다 더 중요한 게 뭐냐? 나를 부인하는 แต่สิ่ง 거예요. ที่สำคัญยิ่งกว่าคำสารภาพของเราคืออะไรคือการที่เราปฏิเสธตัวเอง 그래서 우리는 더 중요한 것이 무엇인지를 늘 발견하는 เรา 겁니다. ต้องค้นพบหรือค้นหาอยู่ตลอดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า 그때요 무엇을 먼저 해야 될 것인지가 보입니다. แล้วหลังจากนั้นต่อมาเราจะมองเห็นค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องทำก่อน 여러분 무엇이 더 중요한가? สำหรับพวกเราอะไรคือสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า 내가 무엇을 먼저 해야 되는가? และอะไรคือสิ่งที่เราจะต้อง
이게 쉬운 것 같지만요. อาจจะดูว่ามันเป็นเหมือนเรื่องง่าย 이것 때문에 우리가 힘든 겁니다. แต่เพราะเรื่องราวตรงนี้แหละเราถึงยากลำบาก 이걸 아는 걸 두고 우리가요 지혜라 그러는 การที่เรา 겁니다. รู้เรื่องนี้เราเรียกว่ามีสติปัญญา 지혜 있는 자의 특징은요 ลักษณะของคนที่มีสติปัญญา 무엇이 더 중요한지, เขาจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด 무엇을 먼저 할 것인지를 จะ 알아요. รู้ค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องทำก่อน 그래서 이걸 다른 말로 하면은요 지혜이면서 동시에 경영입니다. ในพูดเป็นอีกคำหนึ่งนะคะในขณะที่มีสติปัญญาหมายถึงว่ามีการจัดการบริหารจัดการได้ดีด้วย 회사를 경영하고 อย่างคนที่อยู่บริษัทก็ทำการบริหารบริษัท 가정을 경영하고 세상을 경영하는 사람이 꼭 알아야 될 것이 ห 뭐냐? รือจัดระเบียบนะคะบริหารจัดการครอบครัวได้ดีเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันคืออะไร 세상의 사장이요 คนที่เป็นประธานนะคะประธานบริษัทในโลก 직원들이랑 같이 일하고 있으면 안 돼요. จะปล่อยให้ตัวเองเนี่ยไปทำงานเหมือนพนักงานไม่ได้ 그 지도자 사장은 해야 될 일이 있어요. มันมีงานค่ะที่คนที่เป็นประธานหรือว่าคนที่เป็นผู้นำจะต้องทำอยู่แยกออกมาอยู่แล้ว 우리에게 무엇이 더 중요한지를 판단하는 เขา 거예요. เนี่ยจะเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วก็แยกแยะว่าอะไรคือสิ่งที่ควรจะทำก่อน 무엇을 먼저 할 것인지를 판단하는 ตั 거예요. ดสินว่าอะไรเนี่ยคือสิ่งที่จำเป็นหรือควรจะทำก่อน 그래서 그걸 다른 사람들한테 알려주는 แล้วพวก 거예요. เขาก็เอาสิ่งเหล่านี้แหละไปบอกให้คนอื่นอีกที 그게 지혜로운 거고 그게 경영하는 นั่น 거예요. แหละคือการมีสติปัญญาและนั่นแหละคือการบริหารจัดการได้ดี 그게 그 사람의 수준이 되는 แล้ว 겁니다. สิ่งนี้ก็จะกลายเป็นระดับของคนคนนั้น 이렇게 돼야 ต้องเป็นแบบนี้ 이제 우리가요 무엇으로 시작할지를 알게 돼요. เราก็จะรู้ได้ค่ะว่าเราควรจะต้องเริ่มต้นโดยอะไร 무슨 일을 하든 세상의 사람들은요 คนในโลกใบนี้ไม่ว่าเขาจะทำงานอะไรก็ตามแต่ 내 열심으로 합니다. เขามักจะทำด้วยความพยายามหรือความแบบขยันของตัวเขา 좋은 거죠. ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดี 성공한 사람들의 특징은 열심히 ลัก 하니까 ษณะของคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ก็จะพยายามหรือว่าขยัน 열심히 하다가 พอขยันเนี่ย 내가 좀 힘이 든다 그러면 다른 사람 힘으로 ถ้า 합니다. เขารู้สึกว่าโดยกำลังของเขาเริ่มยากแล้วเริ่มทำไม่ได้แล้วเขาก็จะใช้กำลังของคนอื่น 지혜로운 거죠. ซึ่งเขาก็เป็นคนที่มีสิทธิ์ 내가 혼자 다 하는 것보다는 다른 사람이 힘을 다른 사람과 같이 힘을 합쳐서 하는 건 좋은 겁니다. มากกว่าใช้กำลังตัวเองทำทุกเรื่องเนี่ยก็ร่วมกับคนอื่นร่วมพลังงานกับคนอื่นแล้วก็ช่วยกัน 근데 진짜 우리가 무엇으로 시작해야 แต่ 됩니까? แท้จริงแล้วพวกเราจะต้องเริ่มต้นจากอะไร 그리스도를 통해서 성삼위일체 하나님으로 시작해야 เรา 됩니다. ต้องเริ่มต้นจากพระเจ้าตรีเอกานุภาพผ่านทางพระคริสต์ 내 열심으로 하고 다른 사람의 열심으로 하는 거는요. การที่เราไปใช้ความพยายามของเราหรือเอาความพยายามหรือว่ากำลังของคนอื่นมาใช้ 지난주에 얘기한 것처럼 내가 주어가 되고 인간이 주어가 되는 นั่น 겁니다. ก็เหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่พูดไปผ่านทางไม่เสร็จว่าการทำแบบนั้นคือการที่เราเอาตัวเองเนี่ยแล้วก็เอาคนอื่นเป็นประธานในประโยชน์หรือประธานในการใช้ชีวิต 그건 아직까지도 세상 것보다 하늘의 것이 더 중요한지를 모르는 사람들이 하는 นั่น 거예요. เป็นเรื่องราวของผู้คนที่จนถึงตอนเนี้ยเขายังไม่รู้เลยค่ะว่าสิ่งที่เป็นของแผ่นดินสวรรค์เนี่ย 세상의 것보다 하늘의 것이 더 중요하고 영원한 것이 더 중요한 걸 아는 사람은요. ดังนั้นคนที่รู้นะคะว่าสิ่งที่เป็นของสวรรค์สิ่งที่เป็นนิรันดร์เนี่ย 내 열심으로 다른 사람의 힘으로 시작하는 것이 아니라 เขาจะไม่เริ่มต้นจากกำลังของตัวเองหรือเอากำลังของคนอื่นมาใช้ 성삼일체 하나님의 비밀인 그리스도 안에서 그리스도로 시작하는 거예요. เขาจะอยู่ในพระเจ้าตรีเอกานุภาพอยู่ในพระคริสต์และเริ่มต้นจากพระคริสต์ 그러면 안 보이던 것도 보입니다. 무엇이 더 중요한지 보여요. แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะทั้งหมดก็จะเห็นหมดเลยแล้วเขาก็จะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า 무엇을 먼저 할 것인지가 เขา 보여요. ก็จะเห็นด้วยว่าเขาควรจะต้องทำอะไรก่อน 그래서 그리스도 안에 있으면 지혜로운 자가 될 수밖에 แบบ 없어요. นี้ค่ะเมื่ออยู่ในพระคริสต์ถึงกลายเป็นผู้ที่มีสติปัญญา 그 지혜로운 자가 하는 경영은 성공할 수밖에 แล้ว 없어요. คนที่มีสติปัญญานะคะบริหารจัดการอะไรเขาจะประสบความสำเร็จในการจัดการนั้น 그게 저와 여러분들의 수준이 돼야 และ 됩니다. สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นระดับของพวกเราทุกคน 그래서 그 증거를 우리가 말씀 속에서 찾으면은요. แต่ถ้าเรานะคะมาหาหลักฐานพยานในพระชนะของพระเจ้า 우리의 인생은요. ในเนื้อหานะคะข้อที่หนึ่งชีวิตของเรา 장막집과 같은 인생입니다. เป็นชีวิตที่เป็นเหมือนอย่างกับเต็นท์ที่พักนะคะหรือในพระคัมภีร์ไทยเรียกว่าเรือนกาย 그 증거가 뭐냐면요. หลักฐานพยานคืออะไร 우리는 이 세상 살면서요. พวกเราที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลก 낙심할 일이 많아요. มีเรื่องที่จะต้องย่อท้อหรือท้อใจเยอะ 왜 낙심할 일이 많으냐? ทำไมมันถึงมีเรื่องให้เราท้อใจเยอะเต็มไปหมด 그 증거는요. 우리의 겉사람이 หลักฐาน
점점 낡아지는 겁니다. จะแก่หรือว่ามีอายุเพิ่มขึ้นเรื่อย 우리 여기 남자들 중에서는 가장 어린 친구가 우리 지찬인데요. ๆในผู้ชายนะคะคนที่อายุน้อยที่สุดเป็นผู้ชายตอนนี้ก็คือ 이제 14살이죠. ตอนนี้น่าจะ14 14살. 14นะคะ14 근데 우리 지찬이의 50년 후를 우리 한번 생각해 보면 어떨까요? เราลองบวกไปนะคะหลังจากนี้50 ปีของดิฉัน 14살의 저 허여멀거는 저 얼굴이 แต่สีหน้าตอนนี้ที่ดูเปล่งปลั่งดูสดใส 50년 후가 되면 어떻게 변해 있을까요? ถ้าบวกไปอีก50 ปีหลังจากนี้จะเป็นยังไง 저는 이해가 됩니다. อาจารย์เข้าใจ 지찬이를 보고 저를 보니까요. เพราะอาจารย์เห็นดิฉันแล้วก็กลับมาดูตัวเองนะคะก็เข้าใจได้ 겉사람은요 낡아질 수밖에 없어요. คนภายนอกหรือสภาพภายนอกของเราเนี่ยมันจะแก่ขึ้นหรือมันจะทรุดโทรม 그래서 인간은 낙심할 수밖에 เพ 없어요. ราะแบบนี้มนุษย์ค่ะถึงต้องท้อใจ 근데 낡아지지 않는 방법이 뭐냐? แต่วิธีการค่ะที่เราจะไม่ทรุดโทรมหรือไม่แก่ไปคือ 내 안에 있는 속 사람이 날로 날로 새로워지는 กา 거예요. รที่สภาพภายในหรือเราที่อยู่ภายในเนี่ยได้รับการเปลี่ยนใหม่ทุกวันอยู่เรื่อยๆ 그러면 낙심하지 않아도 돼요. ถ้าเป็นอย่างนั้นเราไม่ต้องย่อท้อก็ได้ไม่ต้องท้อใจ 낙심하지 않을 이유가 있다는 게 바울이 깨달은 거예요. มีเหตุผลที่เราไม่จำเป็นต้องไปท้อใจนะคะนั่นคือสิ่งที่เขา 결국 낡아짐의 마지막은 뭡니까? 죽음입니다. ท้ายที่สุดแล้วค่ะการแก่ไปหรือการทรุดโทรมไปเนี่ยท้ายที่สุดคืออะไรคะ 바울은요 복음을 이해하고 나서요 가장 먼저 깨달은 것이 뭐냐? และ 죽음이에요. หลังจากที่เปาโลตระหนักในข่าวประเสริฐสิ่งแรกเลยที่เขาตระหนักได้คือเรื่องราว 여러분 죽음에 대해서 깨닫고 이해가 되는 만큼 여러분들은요 지혜로워져요. ยิ่งเราเข้าใจและตระหนักในความตายมากเท่าไหร่นะคะเราก็จะมี 죽음에 대한 이해가 없는 사람은 절대 지혜로울 수가 คน 없어요. ที่ไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับความตายเขาไม่มีทางที่จะเป็นคนที่มี 죽음이 곧 생명이기 때문에 เพ 그렇습니다. ราะความตายคือเรื่องราวของชีวิต 그런가 하면은요 จะต้องเป็นอย่างนั้นแล้ว 우리는 이 땅에 살면서 พวกเราที่อาศัยอยู่ในโลก 환란이 있을 수밖에 없어요. เราจะเผชิญกับความยากลำบาก 환란이 없다. ถ้าเกิดว่าไม่มีความยากลำบากอะไรเลย 그 사람은 살아있는 인생이 아닙니다. ชีวิตของเขาคนนั้นจริงเหมือนไม่ได้เป็นชีวิตที่กำลังมีชีวิตอยู่ 인생이 살아있다는 거는요 ชีวิตที่มีชีวิตอยู่ 환란이 있다는 จะ 거예요. ต้องมีความยากลำบาก 환란이 없다. ถ้าไม่มีความยากลำบากเลย 그 사람은요 인생 자체가 환란입니다. เขาคนนั้นนะชีวิตของเขานั่นแหละคือความยากลำบาก 거지를 무시하는 게 아니에요. เรื่องนี้เราไม่ได้พูดเพื่อว่าจะดูถูกขอทานนะคะ 우리가 살다 보면요 이러저런 여러 가지 환란이 있죠. ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่ามันมีความยากลำบากในหลายๆรูปแบบ 나한테만 찾아오는 환란이 있습니까? 우리 가족이나 우리 주변 사람들은 찾아오는 환란이 มัน 있잖아요. อาจจะมีความยากลำบากที่แบบว่าเข้ามาสู่ตัวเราหรือว่ามาหาคนรอบๆข้างเราแล้วก็มาหาครอบครัวของเรา 근데 거지한테는 환란이 แต่ 없어요. สำหรับขอทานนะคะเขาไม่เจอความยากลำบากอะไร 오직 환란이 하나 있다면 ถ้าเกิดว่าให้เขามีความยากลำบากจริงๆก็มีอยู่เรื่องหนึง 내 앞에 있는 통에 돈이 들어가냐 안 들어가냐 그거 하나만 ความ 있으면 ยากลำบาก 돼요. เรื่องเดียวเลยว่าไอ้กระป๋องเนี่ยที่อยู่ตรงหน้าเขาเนี่ยมีเงินเข้าทางไหมหรือไม่มีเงินเลย 그럼 그 사람이 환란이 없는 겁니까? แล้วเขาคนนี้แปลว่าเขาไม่มีความยากลำบากจริงเหรอคะ 그 인생 자체가 ชี 환란이지요. วิตเขานั่นแหละที่เป็นแบบนั้นมันคือความยากลำบากแล้ว 근데 이 환란이 แล้วความยากลำบากนี้ 조그맣고 아주 약한 것이라는 게 깨달아져야 돼요. เราจะต้องตระหนักนะคะในสิ่งที่แบบว่าที่อ่อนแอหรือในสิ่งนั้น 그걸 깨달을 수 있는 방법이 뭐냐? วิธีการที่เราจะตระหนักได้เนี่ยในความยากลำบากนี่คืออะไร 그 환란보다 더 큰 영광이 내게 소망이 되는 ก็ 거예요. คือการที่เราให้นะคะถ้าสิริหรือเนี่ยรัศมี 내게 찾아온 환란이 문제가 안 되는 방법은 뭐냐? วิธีการที่ความยากลำบากที่เข้ามาถึงเราเนี่ยมันไม่เป็นปัญหาสำหรับเรา 그 환란보다 더 큰 영광이 내게 คือเรามีศักดิ์ศรีค่ะหรือว่ามีเกียรติ 붙잡혀 있고 ที่ 보여지면 มันใหญ่กว่าความยากลำบากนั้นแล้วถ้าสมมติเรายึดเกียรตินี้เอาไว้ 그 환란은 환란이 아닌 ความ 거지요. ยากลำบากนั้นค่ะมันจะไม่เป็นความยากลำบากเลย 그 환란으로 끝나면 낙심해야죠. แล้วถ้าสมมติว่ามันจบลงแค่ความยากลำบากเราก็ท้อใจอยู่แล้ว 근데 영광이 있기 때문에 우리가 낙심하지 않아야 될 이유가 있다는 겁니다. เกียรติหรือมีศักดิ์ศรีนี่แหละนะคะเราถึงไม่จำเป็นต้องไปท้อใจหรือไปอยู่ในความยากลำบาก 요셉이 자기한테 환란이 왔을 때 โยเซฟตอนที่เขาเผชิญกับความยากลำบาก 요셉이 그 환란을 이길 수 있는 힘은 자기의 열심이 아니에요. กำลังที่เขาเอาชนะความยากลำบากได้ไม่ได้เกิดจากความพยายามตัวเขาเอง 자기 눈앞에 보이는 자기한테 찾아온 그 환란보다 มากกว่าไอ้ความ
자기가 받은 그 언약의 꿈, 그 꿈의 영광이 더 크게 เขากลับ 보였어요. มองเห็นเกียรติจากความฝันจากพันธสัญญาที่พระเจ้าให้นั้นใหญ่ 볼 것을 본 겁니다. เขาได้เห็นในสิ่งที่เขาควรจะเห็นนั้น 보이는 것은 잠깐이요, 안 보이는 것은 영원하다는 사실을 깨달은 거예요. แล้วเขาก็ตระหนักได้ค่ะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืนแต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนี่นะ 다니엘과 다니엘의 세 친구들이 แม้แต่ดาเนียลแล้วก็เพื่อนทั้งสามคนของดาเนียล 푸른 뿔과 사자굴에 들어갈 수 있는 이유가 뭐냐? เหตุผลที่เขาสามารถเข้าไปในเตาไฟที่ลุกโชนอยู่แล้วก็เข้าไปในถ้ำสิงโตได้เพราะอะไร 그들은 절대 자기의 능력으로 들어간 게 เพราะ 아니에요. พวกเขาเหล่านี้ไม่ได้เข้าไปโดยกำลังของตัวพวกเขาเองเลยแม้แต่น้อย 보이는 것은 잠깐인데 เพราะเขารู้แล้วว่าสิ่งที่มองเห็นมันไม่ยั่งยืนมันแค่แป๊บเดียว 눈에 안 보이는 하나님은 영원하다는 사실이 믿어졌기 때문에 들어갈 수 있는 거예요. แต่เพราะว่าเขาเชื่อจริงๆค่ะว่าพระเจ้าที่ตาเขามองไม่เห็นคือสิ่งที่ถาวรนี่นะ 그래서 우리의 인생 속에요. ฉะนั้นในชีวิตของพวกเรา 낙심해야 되느냐, 낙심하지 말아야 되느냐. เราจะต้องท้อใจไหมหรือจะต้องไม่ท้อใจ 분명한 기준이 있어야 เรา 돼요. ต้องมีมาตรฐานที่ชัดเจน 근데 이 우리의 인생은요, และชีวิตของเรานี้ 어차피 무너질 장막입니다. มันก็เป็นเหมือนเต็นท์ที่พักค่ะที่จะต้องถูกทำลายลงอย่างแน่นอน 우리의 인생은요, เพราะชีวิตเรา 짧아요. มันสั้นมาก 지난주에도 제가 말씀을 드렸지만 เมื่อครั้งที่แล้วนะสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์ก็ได้พูดไปแล้ว 제 인생을 놓고 보면 ว่าถ้ามาดูชีวิตอาจารย์นะคะ 언젠가 될지는 모르겠지만요. ไม่รู้นะคะว่าเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่นะ 요거 하나로 끝납니다. แต่มันจะจบลงแค่ในแค่ขีดเดียว 그러나 이 뒤에 분명히 있어요. แล้วหลังจากเนี่ยมันมีต่อแน่นอน 위냐 아래냐. ว่าจะไปด้านบนหรือจะลงด้านล่าง 누구나 무너지는 장막인데 ทุกคนมีที่เป็นเต็นท์ที่พักที่จะต้องถูกทำลายหมด 언제까지가 중요한 게 아니라 ไม่ใช่ว่าจนถึงเมื่อไหร่นั่นเป็นเรื่องที่สำคัญ 마지막이 중요한 แต่ 거죠. สำคัญคือที่สุดท้ายค่ะที่สุดท้าย 그래서 우리는 이 땅 살면서요. พวกเราที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ 탄식의 삶을 살 수가 เรา 있습니다. อาจจะใช้ชีวิตอยู่ในการข้ามควรได้ 무너지는 장막 앞에요. ต่อหน้าไอ้เต็นท์ผ้าคาเนี่ยเต็นท์ที่พักที่มันจะต้องถล่ม 탄식인데 두 가지의 เรา 탄식이에요. อาจจะต้องข้ามควรแต่การข้ามควรของเราเนี่ยก็จะถูกแบ่งเป็นสองอย่าง 우리 인생이 다 끝 죽음 앞으로 가면 ถ้าเกิดว่าชีวิตเราเนี่ยใกล้ละใกล้เข้าไปสู่ความตายแล้ว 탄식이 되죠. เราอาจจะต้องข้ามควรในตอนนั้น 그걸 오늘 바울은요 장막으로 표현을 한 거예요. ซึ่งเรื่องนี้เปาโลได้อธิบายในพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะว่าเป็นเรื่องของเต็นท์ที่พัก 그러니까 전쟁을 할 때 장막이 เหมือน 필요하지요. เวลาเราไปทำสงครามเราจะไปต้องตั้งเต็นท์ 전쟁에 졌다. ถ้าเกิดว่าในสงครามนั้นเราแพ้ 그럼 또 이제 다 장막을 걷고 다른 데로 이동 도망을 เรา 가야죠. จะต้องหนีนะคะโดยการย้ายเต็นท์ของเราเนี่ยเต็นท์ที่พักของเราไปที่อื่น 그럼 탄식 소리가 나오죠. เราก็จะมีเสียงข้ามควรแน่นอนในตอนนั้น 그 전쟁 패배에 대한 탄식. เป็นการข้ามควรถึงการที่เราแพ้ในสงคราม 또 이 장막을 걷어서 딴 데로 이거보다 더 힘든 데로 가야 되는 거구나. ยกเต็นท์ของเราเนี่ยย้ายไปที่อื่นอีกไปที่ที่มันยากลำบากกว่านี้ 근데요 แต่ว่า 또 한 번 장막을 거둘 때가 있어요. มันมีอีกตอนหนึ่งค่ะที่เราจะเก็บเต็นท์ที่พักของเราย้ายไป 전쟁에 승리해도 장막을 걷어요. เวลาที่เราชนะสงครามเหมือนกันเราก็จะเก็บเต็นท์เหมือนกัน 그때 거두는 그 장막은요 แต่ไอ้เต็นท์ที่เราเก็บตอนนั้นเนี่ย 슬픈 탄식이 아니라 기쁜 탄식이에요. มันไม่ใช่เป็นการข้ามควรในเรื่องของความโศกเศร้าแต่มันจะเป็นการข้ามควรในเรื่องของ 야 이제 집으로 가는구나. ว่าโอ้มันเป็นการร้องแล้วว่าเนี่ยเราจะได้กลับบ้านแล้ว 가서 이제 우리 가족들과 함께 하는구나. เนี่ยเราจะกลับไปแล้วจะได้ไปอยู่กับครอบครัวของเราแล้ว 미래를 사모하는 เป็นการรักในอนาคต 소망에 대한 기쁜 탄식이지요. เป็นความข้ามควรค่ะเกี่ยวกับเรื่องของความชื่นชมยินดีในความหวังที่จะเกิดขึ้น 무너질 장막 앞에 우리가 어떤 탄식을 할 수 있느냐 ตอน 이거예요. หน้าเต็นท์ที่พักจะต้องถูกทำลายเนี่ยเราจะมีการข้ามควรของเราเป็นแบบไหน 패배의 슬픈 탄식이냐 เราจะข้ามควรแบบเพราะเราแพ้แล้ว 승리의 소망의 เรา 탄식이냐. จะข้ามควรในเรื่องราวของชัยชนะที่เรามีความหวังแล้ว 중요한 거는 뭐냐면요. และสิ่งที่สำคัญคือ 이 소망의 탄식을 하는 우리에게요. ในพวกเราค่ะที่มีการให้พรในเรื่องของความหวัง 하나님께서 성령으로 그 사실을 보증한다는 사실이에요. พระเจ้าได้ให้ความจริงหนึ่งอย่างกับเราคือประทานพระวิญญาณค่ะเป็นมัดจำ 그냥 말씀만 하셔도 จ 되는데 ริงๆพระเจ้าให้ตรัสก็พอ 성령으로 보증까지 하시는 พระ 거예요. เจ้าไม่ใช่แค่ตรัสพระเจ้าให้ถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเป็นมัดจำ 여러분 보증의 의미가 เรา 뭡니까? รู้ความหมายของการมัดจำไหมคะ 내가 세를 얻는 자가 보증을 서야지 세를 주는 자가 보증을 서지 ฉะ 않거든요. นั้นคนที่แบบว่าเข้าไปนะคะถ้าสมมติจะเป็นคนเช่าเนี่ยก็ต้องไปมัดจำ
เองเนี่ยให้เช่าไม่ต้องมัดจำ 근데 반대예요. กลับกัน 하나님이 우리를 위해서 성령으로 보증을 서주시는 거예요. นั้นพระเจ้าค่ะพระเจ้ากลับให้เนี่ยให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นการมัดจำ 문제는 그러는데도 안 믿는 우리가 안타까운 거지요. แต่พระเจ้าถ้าเสียดายค่ะเป็นปัญหาก็คือตรงนี้คือพวกเราเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็ตามเราก็ยังไม่เชื่อ 그래서 우리가 이 사실을 알면요. งั้นถ้าเกิดว่าเรารู้จักความจริงนี้ 어떻게 하면 주를 기쁘게 하는가? เราก็จะรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงให้พระเจ้าเนี่ยพอพระทัย 우리의 남은 인생은 이제 주를 기쁘게 하는 것밖에 안 남아 있어요. ชีวิตเราที่เหลืออยู่ค่ะมีแค่เรื่องเดียวเลยคือเรื่องที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัย 그 히브리서 11장 6절에 ถ้าเราดูเรื่องที่ปลูกบทที่11ข้อที่6 여기에 대한 믿음만이 하나님을 기쁘게 한다니까요. มีแค่ความเชื่อที่เชื่อในเรื่องนี้เท่านั้นแหละที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยได้ 그래서 이 믿음을 가진 자가 하나님 앞에 나오는 걸 하나님은 기뻐하시는 거예요. นั้นคนที่มีความเชื่อและถือความเชื่อเนี่ยออกมาอยู่ต่อหน้าพระเจ้าพระเจ้าจะพอพระทัยในเขา 근데 그 믿음에다 어떤 믿음이냐? แล้วความเชื่อนี้เป็นความเชื่อแบบไหน 상 주시는 자의 믿음이에요. เป็นความเชื่อที่จะให้บำเหน็จค่ะเป็นการให้บำเหน็จ 우리가 믿음으로 하나님 앞에 나아가면 그 하나님은 우리에게 상을 주신다는 거예요. ถ้าพวกเราออกมาหาพระเจ้าหรือมาอยู่ต่อหน้าพระเจ้าด้วยความเชื่อพระเจ้าจะมอบบำเหน็จให้กับเรา 그 상 주시는 하나님을 우리가 믿는 แล้ว 거예요. พวกเราก็เชื่อในพระเจ้านั่นแหละผู้ที่จะมอบบำเหน็จให้กับเรา 우리가 주를 기쁘게 하는 건 다른 게 아니에요. 그 하나님 상 주시는 하나님을 믿는 거예요. งั้นเราไม่ได้การทำให้พระเจ้าพอพระทัยไม่ใช่เป็นการทำเรื่องอื่นค่ะเชื่อในพระเจ้าที่พระเจ้าให้บำเหน็จเรา 그리고 이 사실을 모르는 자들을 도와주고 살리는 거예요. แล้วก็เอาความจริงในเรื่องนี้ให้ไปบอกแล้วไปช่วยเหลือคนอื่นที่เขายังไม่รู้จักความจริงนี้ 얼마나 감사한 เรื่ 겁니까? องที่น่าขอบคุณขนาดไหน 나 같은 사람이 คนอย่างเราเนี่ยนะ 다른 사람을 도와주는 게 아니라 다른 사람을 살린다. ไม่ใช่แค่ไปช่วยคนอื่นได้แต่สามารถปกป้องคนอื่นได้ 그건 정확하게 얘기하면 주를 기쁘게 하는 거지만 내가 기쁜 건데. อาจจะพูดให้ชัดเจนเราทำให้พระเจ้าพอพระทัยก็จริงแต่เนี่ยเรากำลังทำให้เราเนี่ยพอใจมีความสุขนั่นเอง 분명한 건 하나님이 우리에게 상을 주시는 분인데요. พระเจ้าชัดเจนค่ะพระองค์จะเป็นผู้ที่ให้บำเหน็จกับเรา 그 상을 모르고 상을 받는데 감사가 없다. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกลับไม่รู้จักบำเหน็จที่พระเจ้าให้แล้วพอรับมาก็ไม่เกิดคำขอบคุณ 그거는요. สิ่งนั้น 하나님을 내가 상을 받았는데 เรารับบำเหน็จรับรางวัล 그 상에 대해 감사도 없고 상에 대해 관심이 없다. แต่ไม่ได้มีความสนใจไม่ได้มีการขอบคุณในเรื่องของรางวัลหรือบำเหน็จที่เราได้มาเลย 그건 상에 대해서 관심이 없는 게 아니라 하나님에 대해서 관심이 없는 거예요. แปลว่าไม่ใช่ว่าเราเนี่ยไม่มีความสนใจในเรื่องของบำเหน็จแต่เราไม่ได้สนใจพระเจ้า 그럼 그 사람의 삶은 어려울 수밖에 없어요. ชีวิตของคนที่เป็นแบบนั้นจะยากลำบากอย่างแน่นอน 왜요? 성경은 뿌린 대로 심은 대로 걷는다 แต่ 그랬으니까. ก็มีกล่าวไว้แล้วว่าหว่านอะไรไปก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น 여러분들 우리는 자꾸 현실을 얘기해요. พวกเรามักจะพูดแค่สภาพความจริงที่มันเกิด 현실적으로 내가 어려운 가운데 있는 사람한테 เราไปเห็นเนี่ยไปเห็นคนที่อยู่ในสภาพการที่มันกำลังยากลำบาก 하나님의 말씀을 전하고 복음을 전하면 แล้วเราก็ไปหาเขาไปถ่ายทอดพระชนะไปถ่ายทอดความประเสริฐให้กับเขา 그건 하나님의 말씀이고 แล้วเขาก็จะบอกว่านั่นแหละพระชนะของพระเจ้าพระชนะของพระเจ้า 현실은 แต่ตอนเนี้ยเนี่ยสภาพการ 다르지 않느냐? ที่กำลังเกิดขึ้นในตอนเนี้ยมันต่างออกไป 그건 여러분 현실을 잘못 이해해서 그래요. ถ้าเราพูดแบบนี้หรือเรามีคำแบบนี้ออกมาแสดงว่าเราเห็นสภาพการจริง 눈앞에 보이는 내 현실이 진짜 현실이 아니라 ไอ้สิ่งที่ตามองเห็นด้วยตาสภาพการที่มันเกิดขึ้นที่เห็นด้วยตาเนี่ย 그 현실 앞에 하나님이 있느냐 없느냐가 진짜 แต่ส 현실이에요. ภาพการจริงของเราคือเรื่องนี้ต่างหากคือในสภาพการตรงนั้นเรามีพระเจ้าไหมหรือไม่มีพระเจ้า 그래서요. เพราะแบบนี้ 우리는 진짜 현실이 뭔지를 알아야 เรา 돼요. ต้องรู้ค่ะว่าสภาพการจริงของเราต้องเป็นอย่างไร 왜 하나님이 계시고 안 계시는가 진짜 우리의 현실이냐? ทำไมการที่พระเจ้าอยู่กับไม่อยู่ในสถานะการนั้นน่ะถึงเป็นสภาพการจริงของเรา 바울은 얘기합니다. เป็นเรื่องที่เปาโลพูด 모든 사람이 어느 날 심판대 앞에 서는 날이 เปา 있어요. โลบอกแบบนี้เลยค่ะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องยืนอยู่ต่อหน้าแท่นแห่งการพิพากษาในวันหนึ่งอย่างแน่นอน 그래서 내가 이 땅에 사는 동안 เพราะแบบนี้ในระยะเวลาที่กำลังอยู่ในโลก 하나님이 나와 함께 하느냐 안 하느냐가 진짜 현실이에요. สำคัญตรงนี้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราหรือไม่อยู่นั่นแหละคือสภาพการจริง 그래서 장막집과 같은 인생 속에 우리가 발견할 걸 발견하면요. ฉะนั้นในชีวิตที่เป็นเหมือนอย่างกับเต็นท์ที่พักหรือเรือนกายของเรานี่อะไรที่เราต้องค้นพบก็ขอให้เราค้นพบ 우리의 고백이 되는 겁니다. แล้วก็ให้สิ่งนี้กลายเป็นคำสารภาพของเรา 어떤 고백이 되느냐? เป็นคำสารภาพแบบไหนคะ 보라 새 것이 되었도다. ในพระคัมภีร์เกาหลีบอกว่าดูสิกลายเป็นสิ่งใหม่แต่ในไทยเนี่ยคือยิ่งใหญ่กลายเป็นสิ่งใหม่ 이 땅의 사람들의 특징이 뭐냐면요. ลักษณะของคนในโลกใบเนี้ยก็เป็นอย่างไร 모든 사람들이 두려움 속에 ทุก 살아요. คนค่ะล้วนใช้ชีวิตอยู่ในความกลัว 이 세상에 사는 사람들은요. คนที่อยู่ในโลก
모든 사람이 두려움 속에 사는데 그 이유가 뭐냐? ทุกคนเลยใช้ชีวิตอยู่ในความกลัวเหตุผลที่เขากลัวเนี่ย 하나님을 모르기 때문에 เพราะพวกเขาไม่รู้จักพระเจ้า 하나님을 모르는 사람에게는요 แล้วคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า 두려움이 그 안에 숨겨져 있어요. เขาจะเก็บซ่อนความกลัวเอาไว้ความหวาดกลัวเอาไว้ข้างใน 그래서 여러분들이 불신자를 볼 때는 가장 먼저 이해해야 되는 것이 그거예요. เนี่ยเรื่องแรกเลยที่เวลาเราเห็นผู้ไม่เชื่อเราต้องเข้าใจเขาแบบนี้ก่อน 불신자들은 내일에 대한 두려움, 미래에 대한 두려움, 죽음에 대한 두려움, 죽음 이후에 대한 두려움, 온갖 두려움으로 쌓여 ว่า 있어요. ผู้ไม่เชื่อเนี่ยเต็มไปด้วยความหวาดกลัวไปหมดเลยความกลัวในเรื่องของวันพรุ่งนี้ความกลัวเกี่ยวกับอนาคตความกลัวเกี่ยวกับเรื่องราวของความตายแล้วก็ความกลัวเกี่ยวกับเรื่องหลังจากความตาย 근데 저와 여러분들한테는요, แต่สำหรับเรา 진짜 두려움이 있어야 돼요. เราเองก็ต้องมีความกลัวที่แท้จริง 진짜 두려움이 뭐냐? ความกลัวที่แท้จริงของเราคืออะไร 하나님을 경외하는 두려움이에요. คือความกลัวเป็นความเกรงกลัวที่มาจากการยำเกรง 원래는 내가 세상 가운데 ดั้งเดิมเนี่ยเราต้องอยู่ในโลก 하나님을 몰라서 이 세상을 두려워할 수밖에 없었던 난데 เราที่เป็นเหมือนกับคนในโลกเนี่ยที่ไม่รู้จักพระเจ้าแล้วก็ต้องอยู่ด้วยความหวาดกลัวเต็มไปหมด 이제는요, แต่ตอนนี้ 우리가 어떤 존재가 되느냐? เราได้กลายเป็นตัวตนแบบไหน 우린 죽으면 갈 곳이 있어요. เราเป็นตัวตนที่ถึงแม้ว่าเราตายเราก็มีที่พัก 살아있으면 할 것이 있어요. แล้วในขณะที่มีชีวิตอยู่เราก็มีเรื่องให้ทำ 죽어가면서까지 우리는 남길 것이 있어요. แล้วถึงแม้เราจะตายไปแล้วเราก็จะมีสิ่งที่เราเหลือเอาไว้ 우리는 죽어가면서도 전도할 수 있어요. พวกเราถึงแม้เราจะตายเราก็ยังคงประกาศได้ 그게 남기는 거지요. นั่นคือหลงเหลือคือเรื่องที่เราหลงเหลือเอาไว้ 우리를 그렇게 변화시켜주고 우리에게 그런 정체성을 심어준 그 하나님을 두려워하는 거지요. นั้นเราเป็นการยำเกรงพระเจ้าที่เป็นผู้นี้ค่ะที่เป็นผู้ที่เปลี่ยนเราให้มามีตัวตนถึงขั้นนี้ 그 두려움은 무서움의 두려움이 아니라 ดังนั้นความกลัวตรงเนี้ยไม่ใช่กลัวเพราะหวาดกลัว 그 능력 앞에 แต่ 두려움이에요. เป็นการเกรงกลัวต่อหน้าฤทธิ์เดชหรืออำนาจของพระองค์ 어떻게 나를 소망 없는 나를 ว่าพระองค์ทำยังไงเนี่ยเปลี่ยนเราจากคนที่ไม่มีความหวังเลย 오히려 소망을 전하는 자로 살게 했는 กลับกลายเป็นผู้ที่มาถ่ายทอดความหวังเนี่ยให้กับคนอื่น 진정으로 죄와 심판에 대한 เป็ 두려움이에요. นความเกรงกลัวนะคะต่อความบาปแล้วก็ความการพิพากษา 죄와 죄의 심판에 대한 심판 받을 거에 대한 두려움이 아니라 거기서 빠져나온 거에 대한 감사의 경외의 두려움이라고요. ไม่ใช่เป็นการกลัวนะคะว่าเราจะถูกพิพากษาอยู่แต่มันเป็นการเกรงกลัวหรือยำเกรงนั่นเองว่าเราเนี่ยกลับได้ออกมาจากการพิพากษา 그리고 보라 새 것이 되었다는 건 뭐냐? แล้วดูสิกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นของเขาว่าอย่างไร 바울은 이 신앙을 미친 신앙이라고 얘기하는 เปา 거예요. โลเลือกความเชื่อแบบนี้ว่าเป็นความเชื่อที่บ้า 여러분 미친 신앙이 우리가 신앙을 가졌다는 거는 하나님한테 미친 신앙을 가진 게 신앙이에요. ความเชื่อหมายความว่าเรามีความเชื่อที่บ้าเป็นการบ้า 우리가 미친 하나님 앞에 미치는 건요 은혜로만 การ 가능하거든요. ที่เราบ้าต่อพระเจ้าได้หรือบ้าต่อหน้าพระเจ้าได้เนี่ยเป็นไปได้เพราะพระคุณเท่านั้น 우리가 이 세상 가운데 살면서 세상 거에 미치는 건 그렇게 어렵지 않아요. ถ้าเราอยู่ในโลกเนี้ยแล้วเราอยากบ้าสิ่งที่เป็นของโลกมันไม่ยาก 우리 노력으로 미칠 수 있어요. เราสามารถบ้าด้วยความสามารถของเราได้ 근데 하나님 앞에 미치는 건 แต่การที่เรามาบ้าต่อหน้าพระเจ้า 하나님이 은혜 주셔야만 가능하거든요. เป็นไปได้เพราะพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น 그래서 하나님 앞에 미친 사람들의 특징, นั้นลักษณะของคนที่บ้าพระเจ้า 진짜 하나님 앞에 미치면요 คนที่บ้าหรือเกซี่ในพระเจ้าจริง 사람과의 관계가 가장 정상적이 돼요. เขาจะมีความสัมพันธ์กับมนุษย์แบบปกติ 하나님한테 미쳤다는 사람이 คนที่บ้าพระเจ้า 사람과의 관계가 회복이 안 된다? ถ้าบ้าพระเจ้าไปแล้วเนี่ยแต่ความสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์เนี่ย 그건 아직 덜 미쳐서 แต่ 그래요. แปลว่ายังบ้าน้อยอยู่ 조금 더 미치기 ขอ 바랍니다. ให้บ้าขึ้นอีกหน่อย 좀 더 미치면 ถ้าบ้าอีกสักหน่อยเนี่ย 하나님한테 미친 증거가 뭘로 나타나느냐? 사람과의 관계로 หลั 나타나는 ก 거예요. ฐานพยานที่บอกว่าเรากำลังบ้าพระเจ้าอยู่คืออะไรคือความสัมพันธ์ของมนุษย์มันจะดีขึ้น 그 하나님한테 미친 그게요. ในการที่เราบ้าพระเจ้า 그리스도의 강건한 사랑이에요. มันคือความรักที่แข็งแกร่งที่มาจาก 그리스도의 사랑이 우리를 붙잡았기 때문에 우리가 하나님한테 미칠 수 있는 เพราะ 거예요. ความรักของพระคริสต์เนี่ยยึดจับเราไว้เราถึงบ้าในพระเจ้าได้ 그리스도의 어떤 사랑이 우리를 하나님 앞에 미치게 했느냐? แล้วพระคริสต์รักเราอย่างไรคะถึงทำให้เราบ้าพระเจ้าได้ 그리스도 그 한 분의 죽음이 เพราะความตายของพระคริสต์เพียงผู้เดียว 나를 위해서 죽은 พ 거예요. ระองค์ตายเพื่อเรา 더 정확하게 หรือ 얘기하면 จะพูดให้ชัดเจนอีก 그리스도 그 한 분이 나를 위해서 죽은 게 아니라 나를 대신해서 죽은 พระ 거예요. คริสต์ไม่ใช่ตายเพื่อเราค่ะแต่พระคริสต์ผู้เดียวพระองค์ทรงตายแทนเรา 바울은 위해서가 아니라 대신이라는 단어를 쓰는 ซึ่ง 겁니다. เปาโลนะคะในพระคัมภีร์เปาโล
맞죠. 원래는 내가 죽어야 되는 거지요. ถูกแล้วค่ะใช้คำว่าแทนเพราะอะไรเพราะว่าดั้งเดิมคนที่ต้องตายเป็น 근데 다 대신 죽어주신 거예요. แต่พระองค์กลับเอาตัวพระองค์เนี่ยมาเป็นตัวแทนที่ตายแทนเรา 이 땅에요. นั้นในโลกนี้ 나를 대신해서 죽어주실 분은 그리스도밖에 없어요. คนที่ตายแทนเราเนี่ยมีเพียงแค่ผู้เดียวค่ะคือพระคริสต์ผู้เดียว 가끔가다 부모가 자식을 위해서 죽어줄 수 있죠. แน่นอนถ้าสมมติเป็นพ่อแม่รักเราว่าก็อาจจะตายเพื่อเราได้ 근데 그 죽음은요. แต่ความตายตรงนั้น 아름답기는 하지만 구원 얻을 수 있는 죽음은 아니에요. อาจจะงดงามก็จริงแต่มันไม่ใช่การตายที่จะนำเราไปสู่ 그래서 우리는요. 이 강건한 사랑 속에 있으면 แต่ถ้าเราอยู่ในความรักที่แข็งแกร่งนี้ 그리스도인의 삶이 돼요. เราก็จะใช้ชีวิตเป็นคนของพระคริสต์ 그 그리스도인의 삶이 어떤 삶이냐? ชีวิตของคนของพระคริสต์หรือคริสเตียนเนี่ยคือชีวิตแบบไหน 피조물의 삶이에요. คือชีวิตของสิ่งทรงสร้าง 피조물의 삶이 어떤 사람이냐? ชีวิตของสิ่งทรงสร้างเนี่ยเป็นชีวิตแบบไหน 여러분들이 어떻게 살면 이 땅의 문제가 안 되냐? เราใช้ชีวิตในโลกยังไงคะให้ปัญหาของโลกเนี่ยไม่เป็นปัญหาสำหรับเรา 낙심이 와도 낙심이 안 되냐? มีเรื่องให้ท้อใจแต่เราไม่ท้อใจ 여러분들이요. 그냥 피조물이 아니라 철저한 피조물이 되면 돼요. เราไม่ต้องแค่เป็นแค่สิ่งทรงสร้างแต่ขอให้เราเป็นสิ่งทรงสร้าง 우리는 분명히 피조물인데 เพราะเราเนี่ยคือสิ่งทรงสร้าง 우리 그 피조물이 좀 왔다 갔다 해서 문제. แต่ปัญหาของเราก็คือชอบแบบไปๆมาๆระหว่างการเป็นสิ่งทรงสร้าง 내가 24시 철저한 피조물이 되면 우리 문제될 게 하나도 없어요. ถ้าเรายอมเป็นแบบเป็นสิ่งทรงสร้างแบบ100% 24 ชั่วโมงเราจะไม่มีปัญหาเลย 근데 피조물인 우리가 가끔 แต่เราเนี่ยที่เป็นแค่สิ่งทรงสร้างบางครั้ง 창조주의 자리에 왔다 갔다 해요. กลับไปอยู่ในที่ของการเป็นพระผู้สร้างก็ไป 근데 진짜 우리가 완전한 피조물, 철저한 피조물 속으로 들어가면요. แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเนี่ยเป็นสิ่งทรงสร้างแบบ100% 거기가 에덴입니다. ที่นั่นคือตัวเอง 그래서 저와 여러분들이요. พวกเราทุกคน 이 사실을 알 때 เมื่อเรารู้จักความจริงนี้ 이제 우리는 다른 사람을 화목해 해주는 인생이에요. เราจะกลายเป็นชีวิตแห่งการคืนดีกับผู้อื่น 지난날에 나는 내 하나 화목하기도 힘들었는데 이제는 우리가요. 다른 사람을 화목해 하는 인생으로 바뀐 ก่อน 거예요. หน้านี้เนี่ยการคืนดีแค่กับเรื่องของเราเนี่ยยังเป็นเรื่องยากเลยแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วจากเราที่คืนดีแล้วเราก็สามารถช่วยคนอื่นให้สามารถกลับคืนดีกันได้อีก 이 화목은요. 하나님의 시작이에요. การคืนดีนี่คือจุดเริ่มต้นของพระเจ้า 이 하나님의 시작은요. 그리스도예요. และจุดเริ่มต้นของพระเจ้านี่คือพระคริสต์ 그리스도를 통해서요. ผ่านทางพระคริสต์ 우리의 죄 문제, ปัญหาบาปของเรา 우리의 저주, ปัญหาคำสาปแช่งของเรา 죽음 문제, ปัญหาความตายของเรา 우리의 지옥 문제를 ปัญหาการตกนรกของเรา 해결하신 거예요. พระองค์แก้ไขให้กับเราแล้ว 이건 100% 하나님의 은혜예요. นี่คือพระคุณของพระเจ้า 100% 그 하나님이요. พระเจ้า 이 그리스도 안에서 시작하신 거예요. ได้เริ่มต้นสิ่งนี้ใน 그리스도로 시작하신 거예요. พระองค์เริ่มโดยพระคริสต์ 이 그리스도의 화목은 어떤 화목이냐? แล้วการคืนดีกับพระคริสต์คืออะไร 제자예요, 제자. คือการเป็นสาวก 그리스도에는요. พระคริสต์ 하나님의 말씀대로 화목해 하시기 위해서 뭘 남기셨느냐? 제자만 남기셨어요. กับพระเจ้าที่ได้ตัดไปเลยเพื่อเรื่องราวของการคืนดีพระองค์ไม่หลงเหลืออะไรไว้พระองค์รวบรวมเหลือสาวกเอาไว้ 이 제자들을 통해서 แล้ว 이 ผ่านทางสาวก 화목이 확산이 됐는데요. ทำให้การคืนดีเนี่ยเกิดการแพร่ขยายออกไป 어떤 제자냐? เป็นสาวกแบบไหน 제자의 직분을 아는 자예요. เป็นสาวกที่รู้จักตำแหน่งหรือหน้าที่ของการเป็นสาวก 마태복음 5장 9절에 보면요. ถ้าเราดูนะคะในมัทธิวบทที่5นะคะข้อที่ 화목해 하는 자는 복이 있나니 9บอกว่าผู้ที่ทำการคืนดีนะคะก็เป็นผู้ที่มีสุขเป็นสุข 하나님의 아들이라 일컬음을 받는다 แล้ว 그랬어요. ก็ถูกเรียกว่าเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้า 내가 다른 사람을 화목해 한다는 건 곧 내가 하나님의 아들이라는 증거예요. การที่เราเนี่ยสร้างสันติหรือทำให้คนอื่นกลับมาคืนดีกันนะคะนั่นคือหลักฐานที่บอกว่าเราเนี่ยเป็นลูกของพระเจ้า 그래서 결론을 말씀드리면요. ในบทสรุป 우리는 영원한 집의 소망을 갖고 사는 사람들입니다. เราล้วนเป็นคนที่มีความหวังนะคะที่จะเข้าไปสู่บ้านอันเป็นนิรันดร์ 영원한 집, 천국이지요? บ้านอันเป็นนิรันดร์ก็คือสวรรค์นั่นเอง 이 땅에 영원한 건 뭐가 영원하냐? ในโลกใบนี้มีอะไรที่เป็นนิรันดร์บ้าง 오직 그리스도만 영원해요. มีเพียงแค่พระคริสต์ผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นนิรันดร์ 이걸 우리가 은혜가 아니면 สำหรับเราเรื่องนี้ถ้าไม่ใช่เพราะ 하나님이 우리에게 주신 상이 아니면 알 수가 없는 ไม่ 일이에요. ใช่บางเหตุที่พระเจ้ามอบให้กับเรามันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลย 이 은혜로 인하여 우리가 โดยเรื่องโดยพระคุณ
죄와 저주와 지옥에서 해방받은 거예요. เราถึงหลุดพ้นออกมาได้รับการหลุดพ้นออกมาจากความบาปความตายแล้ว 다른 방법이 있으면 모르지만 오직입니다. อาจจะไม่มีแค่ทางเดียวเท่านั้น 다시 말하면 ฉะนั้นพูดใหม่อีกทีหนึ่ง 나를 먼저 살려주신 거예요. คือพระองค์เนี่ยพระคิดเท่านั้นพระองค์ได้กอบกู้ตัวเราก่อน 나를 살리시고 그냥 끝나셨느냐? แล้วพระองค์กอบกู้เราแล้วจบแค่นั้นหรือเปล่า 이 오직 그리스도가요. พระคิดเท่านั้น 나를 새롭게 해주시는 거예요. พระองค์ยังทรงทำให้เรานั้นกลายเป็นสิ่งใหม่ 그것도 날마다 ทุกๆวันด้วย 날마다 새로운 피조물로. นี่แหละกลายเป็นสิ่งใหม่เท่านั้นทุกวัน 어떤 피조물이냐? เป็นสิ่งใหม่ยังไงคะเป็นสิ่งทรงสร้างใหม่ยังไง 죄 가운데 살 수밖에 없는 나를 날마다 의인으로 새롭게 해주는 거예요. เราเนี่ยที่ต้องใช้ชีวิตอยู่เป็นคนบาปเนี่ยไม่มีทางเลือกใดเลยแต่พระองค์ทรงให้เรากลายเป็นคนชอบธรรมแล้วก็ให้เราเป็นคน 이게 그리스도가 하시는 นี่แหละ 일이에요. คือการงานที่พระคริสต์ทรงทำ 오직 그리스도가 나를 살려주셨고 พระคริสต์เท่านั้นกอบกู้ชีวิตเรา 그 그리스도의 일을 하심으로 나를 날마다 새롭게 하신 แล้วพ 거예요. ระคริสต์ได้ทรงทำการงานหรือหน้าที่ของการเป็นพระคริสต์ถึงทำให้เรากลายเป็นสิ่งใหม่ 이 그리스도의 일이 뭐냐? แล้วงานของพระคริสต์คืออะไร 하나님의 능력을 믿는 คือ 거예요. การเชื่อในฤทธานุภาพของพระเจ้า 그리스도의 일은요, 하나님의 능력을 우리가 믿음으로 아는 거예요. งานของพระคริสต์คืออะไรคือการที่เราเชื่อได้ในฤทธานุภาพของพระเจ้า 그리스도의 일은 하나님의 일이에요. การงานของพระคริสต์ก็คือการงานของพระเจ้า 하나님과 그리스도의 일은 뭐냐? แล้วการงานของพระเจ้ากับการงานของพระคริสต์เนี่ยคืออะไร 우리가 하나님이 하시는 일, 그리스도가 하시는 일을 뭘로 알고 있습니까? เรารู้โดยอะไรคะว่าเนี่ยพระคริสต์ทำการงานของพระเจ้าทำการงานของพระองค์ 하나님이 그리스도 안에서 우리에게 능력으로 함께 하시고 비밀로 함께 하시고 지혜로 함께 하시는 사실을 우리가 믿게끔 하는 게 그리스도의 일이에요. การงานของพระคริสต์คืออะไรก็คือพระเจ้าเนี่ยที่เราเชื่อในฤทธานุภาพ 그래서 우리가 내가 하나님과 화목하고 다른 사람과 화목할 수 있는 유일한 방법이 뭐냐? เป็นวิธีการเดียวค่ะที่เราสามารถคืนดีกับพระเจ้าได้ 이 땅에 영원한 것이 뭔지를 아는 겁니다. คือการที่เรารู้ค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นนิรันดร์ในโลกนี้ 오직 그리스도만 영원하고 그리스도의 그 일만 영원하고 그 그리스도 속에서 나오는 하나님의 말씀만 영원한 거예요. มีเพียงแค่พระคริสต์เท่านั้นการงานของพระคริสต์เท่านั้นและพระเจ้าของพระเจ้าที่มาจากโลกนี้ 이 영혼을 알고 영혼을 붙잡은 자가 영원한 집의 소망을 갖고 사는 거예요. คนที่รู้จักนิรันดร์ถือครองนิรันดร์นี้เขาจะเข้าไปสู่บ้านอันเป็นนิรันดร์ 그 시작이 และจุดเริ่มต้นนั้น 장막집에서부터예요. เริ่มต้นมาจากเต็นท์ที่พัก 우리의 인생은요, ในชีวิตของพวกเรา 정말 알면 불가능할 수밖에 없는 게 우리의 지금 이 땅에서의 ตัว 인생이에요. เราจริงๆนะคะในโลกอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้เลยว่าตัวตนของเราคือตัวตนที่ทำอะไรไม่ได้เลย 우리가 할 수 있는 게 아무것도 사실 없어요. ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เราทำได้ไม่มีเลยค่ะสักเรื่องเดียว 근데 우리가 이 영원한 집에 대한 소망이 생기면서부터 우리는 할 것이 있는 사람으로 변하는 거예요. แต่พอเรามีความหวังในการไปสู่บ้านอันเป็นที่เรานิรันดร์แล้วเนี่ยมีสิ่งที่เราจะต้องทำ 전에는 우리가 ก่อนหน้านั้นตัวเรา 할 게 없었어요. ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องทำเลย 갈 곳이 없었어요. ไม่มีที่ไป 근데 이제는 갈 곳이 있어요. แต่ในตอนนี้มีแล้วมีที่ไป 영원한 집이 있어요. มีบ้านนิรันดร์เราอยู่ 영원한 집이 있는 사람은 이 땅에서 할 것이 있어요. คนที่มีบ้านนิรันดร์ค่ะในโลกนี้ก็จะมีเรื่องให้ทำ 그래서 여러분들한테 부담을 주기 위한 거냐? 부담이 아니에요. อันนี้อาจารย์กำลังให้ภาระกับเราหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ 어떤 한 아이가요, มีเด็กคนหนึ่งนะคะ 마당에서 อยู่ที่ลานหน้าบ้าน 큰 돌을 혼자 움직이는 거예요. เขาพยายามแบกหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยพยายามย้ายมันด้วยตัว 그 어린아이가 큰 돌을 옮기려니까 얼마나 힘들어요. เราลองคิดภาพนะคะว่าเด็กเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวแล้วจะแบกหินเนี่ยเอาหิน 그러니까 온갖 힘을 다 해가지고 옮기고 있는데 แล้วเขากำลังใช้กำลังทั้งหมดที่ตัวเขามีเนี่ยเพื่อย้ายหินหนึ่งก้อน 아빠가 딱 나와가지고 하는 말이, พ่อก็เดินออกมาแล้วก็พูดกับลูก 야, 왜 이렇게 힘을 안 쓰냐? ว่าทำไมไม่ออกแรงเลย 아니, 아이는 엄청 힘을 쓰고 있는데 아빠가 와서 한다는 말이 왜 힘을 안 쓰냐는 เด็ 거예요. กเนี่ยกำลังออกแรงทั้งหมดที่เขามีเนี่ยย้ายหินอยู่แต่พ่อกลับมาบอกว่าทำไมเนี่ย 그러니까 아이가 화를 낼 수밖에 없죠. เด็กก็เลยโมโหค่ะโอ๊ย 저 같아도 화를 내니까. ถ้าเป็นอย่างอาจารย์ก็ปวดเนี่ย
남 힘써가지고 움직이고 있는데 คือเรากำลังใช้กำลังที่มีเนี่ยลูกก็บอกว่ากำลังใช้กำลังที่มีทั้งหมด 왜 너는 그 돌을 움직이면서 힘을 안 쓰냐는 거야. แต่พ่อก็มาบอกว่าเอ้าเธอเนี่ยกำลังใหญ่แต่ทำไมไม่ใช้กำลัง 그러니까 그 아이는 화를 낸 거죠. เด็กก็เลยโกรธค่ะ 그러니까 아빠가 간단하게 얘기했어요. พ่อก็เลยพูดสั้นๆเลย 화를 내는 아이한테 พูดกับเด็กที่กำลังโกรธอยู่ 너는 아빠한테 얘기를 안 했어. ทำไมเธอไม่มาพูดกับพ่อล่ะ 그게 힘을 안 쓴 นั่น 거예요. แหละคือความหมายที่ไม่ใช่แรงทั้งหมด 아이는 자기가 열심히 하는 거 좋은 건데 เด็กอะพยายามทำอย่างเต็มที่ของเขาเป็นเรื่องที่ดี 그걸 아빠한테 얘기해야 하는 게 가장 중요한 거고 그게 힘을 쓰는 거예요. แต่การที่เขาเอาเรื่องเนี้ยมาบอกคุณพ่อนั่นคือเรื่องที่สำคัญ 아이는 모르지만 아빠는 늘 아이의 뒤에서 아이를 바라보고 있어요. เด็กอาจจะไม่รู้ตัวแต่พ่อเนี่ยอยู่ข้างหลังเด็กอยู่ข้างหลังลูกแล้วก็มองคอยเฝ้ามองดูลูกตลอด 저와 여러분들은 영원히 하나님 앞에서는 자녀의 자녀. ดังนั้นเรานะคะเมื่ออยู่ต่อหน้าพระเจ้าเราคือลูกของพระเจ้าเราต้องเนี่ย 하나님이 우리 보러 네가 힘들게 해라 이러지 พระเจ้า 않았다니까는. ไม่ได้แบบมามองเราแล้วบอกว่าให้เธอลำบากไปซะ 내 앞에 와라. พระเจ้ามักจะบอกเราเสมอว่า 나에게 오라 이게 나에게. เนี่ยมาหาเรา 그래서 그리스도를 보낸 거고 그리스도 이름을 우리에게 주신 เพราะ 거예요. แบบนี้พระเจ้าถึงประทานพระคริสต์ให้กับเราแล้วให้พระนามของพระคริสต์กับเรา 믿음이 있는 자는 나가는 거예요. ผู้ที่มีความเชื่อก็จะมาหา 왜 안 나가느냐? 믿음이 없으니까 안 나가는 ไม่ 거예요. มาหาพระเจ้าเพราะอะไรเพราะไม่มีความเชื่อ 하나님은 우리를 힘들게 인도하시는 분이 พระ 아니에요. เจ้าไม่ใช่ผู้ที่จะนำเราเข้าไปสู่ความทุกข์ยากลำบาก 우리 육신의 연약한 아버지도 ถึงแม้จะเป็นพ่อเนื้อหนังของเราที่เป็นพ่อที่อ่อนแอ 아이를 바라보고 있는데 พ่อเองก็ยังมองเฝ้ามองดูลูก 창조주이고 전능자 되신 그분이 우리의 아버지신데 แต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าพระผู้สร้างเป็นผู้ที่ทรงอิทธิฤทธิ์ทำได้ทุกอย่างแล้วพระองค์นี่แหละคือพระบิดาของเรา 내가 너무 힘들게 살고 있지 않습니까? พระองค์จะให้เราใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากแบบนั้นอยู่ 이제 그 힘든 삶에서 벗어나서 นั้นเราต้องออกจากชีวิตที่ยากลำบาก 장막집이 뭔지를 이해하고 เข้าใจเต็นท์ที่พักหรือว่าเรือนกายของเราเนี่ยว่ามันเป็นยังไง 영원한 집을 이해한 그 이해와 믿음으로 และให้เรามีความเชื่อแล้วก็ความเข้าใจที่จะนำไปสู่บ้านอันเป็นนิรันดร์ 승리하시기 바랍니다. ขอให้ทุกคนนะคะได้รับชัยชนะ 다시 말하면 하나님은 여러분들과 หรือพูดใหม่อีกทีหนึงก็คือพระเจ้า 소통하기를 원하시는 거예요. พระเจ้าปรารถนาที่จะสื่อสารกับเรา 뭘로 소통하느냐? พระเจ้าต้องการจะสื่อสารกับเราโดยอะไร 말씀으로 소통하시는 โด 거예요. ยพระชนะ 그 말씀이 소통이 돼야 돼요. เราจะต้องให้พระชนะนี่เป็นการสื่อสารระหว่างเรา 하나님이 말씀을 주시면 ถ้าพระเจ้าให้พระชนะกับเรา 여러분은 그 말씀을 받는 거예요. เราก็ต้องรับให้เรารับพระชนะนั้น 그 말씀을 가지고 และเอาพระชนะมา 그 말씀의 뜻을 확인하는 거예요. ยืนยันความหมายของพระชนะนั้น 그 소통이 되면 แล้วเมื่อเกิดการสื่อสารแล้ว 그게요 능력이고 힘이고 기쁨이에요. สิ่งนั้นจะออกมาเป็นฤทธานุภาพเป็นกำลังและเป็นความสุข 근데 그 소통이 안 되면 แต่ถ้าเกิดว่าสื่อสารไม่ได้ 뭐가 되느냐? มันจะกลายเป็นอะไรคะ 고통이 되는 겁니다. เป็นความทุกข์ 그래서 여러분들이요 말씀으로 소통하시고 แต่ก็ขอให้เราสื่อสารได้โดยพระชนะ 기도로 소통하실 때 เมื่อเราสามารถสื่อสารได้ด้วยการอธิษฐาน 그 소통의 증거가 หลักฐานที่เราบอกว่าเราสื่อสารแล้ว 현장에서 전도로 나타나는 사실을 คือการที่ในทุ่งนาของเรามีการประกาศเกิดขึ้น 체험하시는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. ทุกท่านในพระนามพระเยซูคริสต์นะคะที่ตลอดทั้ง1 สัปดาห์ท่านจะมีประสบการณ์แบบนี้ 하나님 감사합니다. ด้วยกันตั้งแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 말씀으로 우리와 함께 하시니 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ค่ะที่พระองค์ทรงอยู่ร่วมกับเราโดยพระชนะ 말씀이 육신이 되어서 그리스도로 우리와 함께 하시니 ขอบ 감사합니다. คุณค่ะที่พระองค์ทรงมาเกิดเป็นพระชนะและพระชนะนั้น 그 사실을 증거하시는 성령의 인도 속에 함께 하시니 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ค่ะที่พระองค์ทรงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็นพยานหลักฐานให้กับเรา 한 주간도 이 믿음으로 승리하게 하여 주옵소서. ขอให้ตลอดทั้ง1 สัปดาห์ของเราเองก็เช่นเดียวกันที่เราจะสำเร็จได้รับชัยชนะโดยความเชื่อนี้ 예수 그리스도 이름으로 ขอ 기도드립니다. ทั้งหมดนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์ 아멘.